สำหรับใครที่ปลูกมะนาวแล้วไม่ได้กินลูกนะคะคลิปนี้เล็กมีข่าวดีมาบอกง่ายติดลูกติดดอกลูกก็ใหญ่โตสมบูรณ์นะคะแก่จัดแบบนี้อันนี้มะนาวที่แก่จัดแล้วนะคะท่านผู้ชมคือเด็ดสดๆเลยดีเยี่ยมจริงๆค่ะไปทำตามคลิปนี้นะคะมาแบบสั้นๆแต่เห็นผลจริงไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันกับเล็กแล้วคลิปนี้เล็กจะพามาดูวิธีการของเล็กที่ทำให้มะนาวออกดอกมีคนถามมาเยอะมากว่าปลูกมะนาวแล้วบ้าใบไม่ออกดอกมาดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรเดี๋ยวเล็กจะพาไปดูนะคะขนาดมะนาวที่เล็กปลูกเป็นกิ่งที่เล็กตัดออกมาแล้วปักชำลงเลยค่ะท่านผู้ชมจริงๆมันมหัศจรรย์และยังจะมาบอกด้วยนะคะว่าทำแบบนี้มะนาวก็ออกรากและออกดอกเหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นถังหมักมูลสัตว์เล็กหมักมูลวัวนะคะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้คือนะเห็นไหมมันจะมีแบบว่าเหมือนมีชีวิตเลยค่ะท่านผู้ชมมันจะพุ่งๆนะเนาะมันจะพุ่งๆขึ้นมานะคะท่านผู้ชมอันนี้หมักนานกว่า6เดือนนะตักไปประมาณนี้1ถ้วยนี้นะคะสำหรับมะนาวที่อยู่ในกระถางนะรดลงเข้มๆค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเล็กพาไปดูนะขอวางก่อนนะแล้วปิดนะคะโอเคตักไปแบบนี้นะอันนี้เอาเฉพาะน้ำนะคะไม่เอากากนะไปกันเลยค่ะมาเดี๋ยวนะคะเปิดน้ำไว้มันล้นรดกล้วยต่อพามาดูค่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่าต้นไม้บางอย่างคือเหี่ยวเพราะอะไรเพราะว่าเล็กไม่อยู่3วันค่ะไปเที่ยวภูกระดึงมาไปขึ้นภูกระดึงมานะคะก็เลยไม่ได้รดน้ําแล้วเพิ่งจะรดไปเห็นไหมผักชีเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมแต่แป๊บเดียวผักชีก็จะกลับมานี่มาดูเนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูนะเล็กเอามารดค่ะเห็นไหมกิ่งนะคะนี่ยอดของมะนาวนะมีอยู่2ยอดไม่ได้ควบแน่นค่ะท่านผู้ชมเล็กเอามากไปกิ่งไม่อ่อนและไม่แก่เกินไปเห็นไหมคะปากชันลงไปเนาะนี่แตกยอดใหม่จะให้ดูยังไงดีคือมันง่ายมากเลยค่ะสำหรับการปักชำกิ่งนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ค่ะเนี่ยมันติดยอดแล้วค่ะท่านผู้ชมและที่แน่ๆเห็นไหมกิ่งเล็กๆเนี่ยเนี่ยค่ะติดดอกแล้วมันสำคัญและมีค่ามากนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาปลูกมะนาวแล้วไม่ติดดอกท่านผู้ชมทำวิธีนี้เล็กบอกแล้วนะคะวิธีการหมักน้ำสูตรของเล็กคือ7วันใช้ได้และเอามารดลงเข้มๆรดลงไปต้นนี้เล็กรดนะคะท่านผู้ชมเล็กใช้สูตรนี้แล้วก็อยู่ที่สวนบ้านเล็กก็ใช้สูตรนี้และบวกกับจุลินทรีย์บางตัวที่เรามีนะคะโอ้โหแตกยอดแล้วแตกดอกมีดอกออกมานะคะมีแตกยอดใหม่แล้วก็ด้วยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็สวยเขียวด้วยนะคะนี่สูตรนี้แหละที่เล็กทำนี่นะคะเห็นไหมใบมะนาวก็สวยเนี่ยค่ะแตกยอดใหม่พร้อมออกดอกเรื่องจริงค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ดอกนี้ร่วงคือมันเป็นสีขาวแล้วไก่เล็กมาจิกนะคะนี่ติลูกอันนี้คือกิ่งนะคะโอ้โน้มเยอะเกินไปเดี๋ยวรากมันสะเทือนนะคะนี่เห็นไหมเรามาดูตรงนี้ค่ะแล้วมาดูตรงนี้นะเห็นไหมข้างล่างก็งามมากท่านผู้ชมเห็นพริกไหมคะพริกแค่เล็กเอาเม็ดข้างๆนี่แหละมาหวานลงนะเต็มเลยต้องแยกนะคะแล้วก็ข้างบนเห็นไหมเห็นมะนาวไหมเนี่ยค่ะเดี๋ยวเล็กเด็ดเลยเพราะว่าตั้งแต่มันแบบว่าลูกเล็กๆเขียวๆเหมือนเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมนี่เด็ดได้ละเนี่ยค่ะโอ้โหนุ่มมาก3ลูกเลยนี่เห็นไหมได้แล้วค่ะเนี่ยจากลูกเล็กๆนะคะท่านผู้ชมและวิธีการทําให้เกิดดอกใหม่ก็คือเอาปุ๋ยเมื่อกี้มารดนะคะท่านผู้ชมมารดที่โคนต้นนะมันดีกว่าที่เราใส่ปุ๋ยคอกยังไงปุ๋ยคอกมันเป็นผงๆใช่ไหมคะกว่ามันจะละลายแต่การให้ปุ๋ยน้ําคือมันซึมแล้วก็ดูดซึมได้เลยรากหาช้อนชัยกินอาหารกินได้เลยค่ะท่านผู้ชมดีมากแล้วก็นี่เล็กก็รดนะท่านผู้ชมดูมะละกอเล็กนะเขียวไหมนี่แหละค่ะเกิดจากปุ๋ยตัวนี้เลยรดเลยค่ะท่านผู้ชมดีจริงๆคือนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ปุ๋ยคอกมันย่อยถ้าปุ๋ยคอกย่อยก็คือใช้เวลานานแต่นี่คือเราเอาไปแช่แล้วก็คนทุกวัน7วันเอามาใช้ค่ะแล้วก็ถ้าเล็กอยากให้มะนาวกิ่งนี้ออกดอกก็คือเล็กต้องตัดค่ะตัดแล้วก็ริดใบออกนะคะ
เนาะตัดยอดมะนาวจะแตกดอกโดยการรดแบบนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมมันสุดยอดมากเลยนี่แหละสูตรที่เล็กมาบอกง่ายๆนะคะลองไปทำดูอย่าเพิ่งเชื่อนะท่านผู้ชมลองไปทำดูก่อนเพราะเล็กทำเห็นผลแล้วเล็กไม่ได้ไปถ่ายที่สวนบ้านให้ดูนะคะก็คือจะถ่ายสั้นๆแค่นี้แหละคลิปนี้นะคะลองไปทำและใครมีปุ๋ยคอกเอามาหมักก่อน7วันคนทุกวันแล้วก็เอามารดดูเร่งดอกของมะนาวได้จริงๆค่ะท่านผู้ชมก็ทำได้นะคะขนาดกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยมันยังแตกมันยังมีดอกออกมาเลยนะคะแสดงว่าปุ๋ยดีจริงนะคะแล้วก็ดินเราก็ปรุงนิดนึงและที่ขาดไม่ได้ดินต้องเป็นดินจริงต้องมีดินจริงถึงแม้ว่าเราจะผสมแกลบนะคะผสมดินตั้งแต่แรกมีแกลบมีปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกที่เป็นผงก่อนนะมีแกลบมีใบไม้มีปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็มีกิ่งไม้ใครมีใบก้านปุ๋ยก็ผสมลงไปในกระถางก่อนเพราะว่าเล็กปลูกในกระถางนะท่านผู้ชมมะนาวเล็กปลูกในกระถางนี่เหมือนกันค่ะกระถางก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะมันก็จะให้ลูกให้เรากินเลยเนาะเนี่ยท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะสูตรนี้แหละง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการให้มะนาวติดดอกเนาะค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปทำตามนะคะรับรองว่าเห็นผลแน่นอนเล็กทำแล้วเห็นผลท่านผู้ชมก็ต้องเห็นผลเหมือนกันนะคะเพราะว่าทำจริงพิสูจน์จริงเห็นผลจริงจึงเอามาแชร์นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจที่ดีๆให้เล็กด้วยนะคะอย่าลืมนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ